ต่อวงจรไฟหน้าครับไฟบวกจากแบตเตอรี่ต่อเข้ากับฟิว10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าครับจากฟิว10ไฟจากฟิว10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าขวาต่อเข้ากับขั้วหนึ่งของดีเลย์ไฟต่ำผ่านความรวดออกขั้วที่2ของดีเลย์ไฟต่ำครับไปยังขั้ว17ปลั๊ก 4V ไปยังขั้ว6ไปยังขั้ว1ของปลั๊กต่อร่วม DC3 ต่อเข้ากับขั้ว HL ของดีเลย์ไฟต่ำครับผ่านขั้ว H ผ่านไปยังขั้ว H ต่อเข้ากับขั้ว ED เพื่อต่อลงกาวครับจากไฟ10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าด้านซ้ายต่อกับขั้ว3 RPN1 ต่อเข้าขั้ว3ของหลอดไฟหน้าซ้ายครับออกที่ขั้ว1ของหลอดไฟหน้าซ้ายไปยังขั้ว2 RPN1 ต่อเข้าขั้ว5ของดีเลย์ไฟต่ำครับออกที่ขั้ว3ของดีเลย์ไฟต่ำเพื่อต่อลงกาวครับไฟจากฟิว10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าขวาครับต่อเข้ากับขั้ว6ปลั๊ก VA1 ต่อเข้ากับขั้ว3ของหลอดไฟหน้าขวาออกที่ขั้วที่1ของหลอดไฟหน้าขวาไปยังขั้วที่5ของปลั๊ก VA1 ครับไปยังขั้ว17ปลั๊ก 4V ไปยังขั้ว3ปลั๊ก 4J ไปยังขั้ว6ไปยังขั้ว1ของปลั๊กต่อร่วม DC3 ครับแล้วต่อเข้ากับขั้ว HL ของดีเลย์ไฟต่ำครับแล้วก็ไฟ10 แอมป์จากวงจรไฟหน้าขวาต่อเข้าขั้ว20และ AD3 เข้าขั้ว14ของวงจรไฟเตือนหน้าปัดครับออกขั้วที่9ของไฟเตือนหน้าปัดไปยังขั้ว16ปลั๊ก 4C ไปยังขั้ว4ปลั๊ก 4J เข้ากับขั้ว HU ของดีเลย์ไฟสูงครับแล้วก็จากไฟ10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าด้านซ้ายต่อกับขั้ว3ปลั๊ก VA1 ต่อเข้าขั้ว3ของหลอดไฟหน้าซ้ายออกขั้วที่2ของหลอดไฟหน้าซ้ายครับไปยังขั้วที่7ปลั๊ก VA1 ไปยังขั้ว3-4ปลั๊ก 4V ไปยังขั้ว4ปลั๊ก 4J ไปยังขั้ว HU ครับแล้วก็ไฟจากฟิว10 แอมป์ของวงจรไฟหน้าขวาต่อเข้ากับขั้ว6ปลั๊ก VA1 ไปยังขั้วที่3ของหลอดไฟหน้าขวาออกขั้วที่2ของหลอดไฟหน้าขวาครับไปยังขั้ว4ปลั๊ก VA1 ไปยังขั้ว10ปลั๊ก 4V ไปยังขั้ว4ปลั๊ก 4J ต่อเข้ากับขั้ว HU ของหลอดไฟหน้าขวาครับคือเริ่ม